ฟซัสเตบุงงาต่างส่งนี่เลยนี่ไอ้สินะเดี๋ยวละGTO ตัวปาเกียงนักกินยามเขียบังโน้มาภาษาที่เกียงนักกินยามเขียบุญคริสต์อามาเงยบุญบีคนดำปาฮีอาสับตัวเตลุตังอาฮิมาบังภาษาตุจีลุตังอาฮิมาละคุณจีนสับตัวเตคริสเกียงนักกินยามเขียมาบังGTO บังกิมาอาภาษาที่อุเกียงนักกินยามเขียบุเฮนใช่ไหมนุไม่ดีเดี๋ยวนั้นที่ป่านาเทงูมันโลกันสวดส่งสุกัยตัวนี้น้องหมกวังนั่นเลี้ยงสิคนเย็นอยากจะสากันหิไว้จากนั้นเดี๋ยวนั้นที่ป่านาเป็นว่านั่นเลี้ยงกิบติ้นเตนุนลาไว้กองกมินน้องหมกวังนั่นเลี้ยงเลี้ยงสิกันนั่นนุ่นเลี้ยงจุอีหมกวังนั่นน้ำเสียที่ถิดหวยมัวหิมภาษาที่เล่นจีที่หมกวังนั่นช่วยให้ถิดเสียนี่นะเอาไว้เกียร์นุไม่ดีเลยภาษาที่หมกวังน่ะช่วยเขียนเช่นหมกแก่อีหมกวังน่ะเสียที่ถิดป่วยหมกฮีไอนุ่มไอเทียนอิลุตังค่ะอิจับดิ่งไอเสพน่ะไวโรน่ะโตกิสยาออฟฟิศโตกิสยาบังอ่ะเอลเลวจิโนสังอ่ะสังสุดที่โนตุงอ่ะเดโนสังอ่ะทุนเอสุดที่ค่ะจับนี่วิวโนสังอ่ะหลังสุดที่โนตุงอ่ะเดค่ะจับนี่วิวไว้เลยสุดนั่นลุตังอุนับสังเกตนั่นจับเงี้ยยิงขี้ไอยัยเป็นข้าภาษาก็หินาอาเดียนก็หิเกียไบเบิลอาเดียนที่ไอลุตังอาหินาอุอาทิตย์นี้ดีกว่าพิจารณาหน้าบุญทุนตังบุกสิมเลวชนะซาร่าอินท่าอาภาษาอับราฮัมค่ะโตปาจากสมัยยัยเป็นข้านุ่มเองนั่นเนี่ยต้นดีกว่าดีไว้เละโตปาจินสมุนก้อนจินอะไรเราเห็นนั่นโตปาวะหิดานมังยุดเกลียวจินที่เป็นข้าดีกว่าเฮียตัวนี้apa tai in natun jam bang wa to pa cha na sa pele na pasal tiang nuam satwan lo dio ni kato pa tu ni talam bang me na dua na pasal nom di dan le thei khong lo dio chi ya le mo le ki pa lo ma di chi non pol se het lo di bang yam khat na de chu mu pa di dan ni na de khat chu bang le pa di dan ni chi le chi le na kamu na to pa chin kamu chin na ai ke ya hile le na omda du na kampau zatuna na lungsimuna na pasal pe na to pa wa hi chi pe khamang ni ke de chi na lutamu ahi na pe khamang ni ke de chi wa adik wa sa na mo kwang nau hi ai